เด็กๆมากินนมเร็วๆเอากินนมลูกหนูดีนะลูกหนูดำเอากินเป็นพ่อละสูเอากินเป็นบ่ล่ะหญิงไหมพี่หนูมานี่เร็วๆลูกนี่เข้าไปกินกับเพื่อนเร็วๆหนึ่งสูคือว่าบ่รู้เรื่องมันกินเป็นบ่ล่ะกินเป็นบ่แซ่บป่ะหญิงเข้าไปกินในนั้นกับเพื่อนเร็วๆลูกอู้มันไม่มีถาดอ้วนๆกว่านี้อ่ะโอ้ยจักเลี้ยงลูกแนวใดดอก